ตัวเด็ดด้วย ครึ่งปลายหลังสโมสรฟุตบอลกองเรือรบเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาหมายเลข13อับดุลฮาฟิดรอหมานออกแล้วส่งทางด้านหมายเลข99ธีระไซมอนฮอสคินสันลงไปเล่นแทนครับ
กิติชัยมักสาราก็เอาผู้เล่นหมายเลข33ก็วงปนาออกแล้วเด็กสุดกรแสงธรรมลงไปแทนครับ
านของสโมสรกองเรือรบได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 99 ธีระไซมอนสโมสรกองเรือรบขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาผู้เล่นหมายเลข 18 ชาตรีรัตนวงศ์ออก แล้วก็ส่งผู้เล่นหมายเลข 70 ครับชูโรป้าลงไป แล้วก็ถอดผู้เล่นหมายเลข 11 ครับอัศรายุทธนิ่มนุชออก แล้วก็ส่งผู้เล่นหมายเลข 17 ธนกิจบัวแก้วลงไปแทนครับ
สโมสรแต่ลิซิตี้ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เอาหมายเลข 19 กรกฎหอธรรมรัตน์ออก แล้วก็ส่งผู้เล่นหมายเลข 34 พันธนนท์แถวจันทร์ลงมาแทน แล้วก็ถอดผู้เล่น หมายเลข 30 ครับภูริพัฒน์มหาปานออก แล้วก็ส่งทางด้านของรัตนกุลชัยช่างนาวาครับผู้เล่นหมายเลข 13 ลงไปแทนครับ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาหมายเลข 6ครับพงศ์พีระออก แล้วก็ส่งหมายเลข 4ครับธนกิจบุญชูลงมาแทนครับแล้วก็เอาทางด้านของผู้เล่นหมายเลข 42 ครับลาฟาเอลออกแล้วก็ส่ง 25 ครับภูวิวัฒน์ขำดำครับลงมาแทนสอนไปเลซิตี้ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาผู้เล่นหมายเลข 12 ภูริพัฒน์โกปากออกแล้วก็ส่งผู้เล่นหมายเลข 10 ครับอาทิตย์วัฒนาลงไปแทนครับ แล้วก็ผู้ทำประตูที่ 4 ให้กับสโมสรกองเรือรบครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 70 ชูโรต้า เ
4 นาทีเวลาแข่งขันครับเป็นทางด้านของสโมสรของเรือรบครับเอาชนะทางด้านของสโมสรแต่เดซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์4-0นะแล้วก็ท่านใดครับที่เดินทางกลับบ้านวันนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความสุขดีมากครับสวัสดีครับ